นั้นชุดวันที่ว่าประชาชนก็มีคนมีชอบถ่ายรูปกับตุ้งกับน้านะวันนั้นก็ส่งไปจับในหมู่บ้านเขาเนี่ยบอกเขาเปิดไปถ่ายธรรมชาติที่เอาไว้อู้เปิดอ๋อเพื่อนนี่เองอีกคนเป็นตำรวจผู้หญิงที่ชอบแต่งตัวสวยๆนะครับไปลงกำลังส่งส่งเป็นอัลบั้มเลยถ้าจะรู้ว่าแกมาป่านนี้จะไม่ลงไปหรอกเพิ่งลงสวนกันนี่นะเขาเป็นนี่นะเขาเป็นเหมือนกับถ่ายโฆษณาคิดว่าอย่างนั้นแหละแกถ่ายโฆษณาแล้วเขาจะเหมือนกับอันนี้ส่งนักของเขาเป็นเหมือนตัวคนถ่ายโฆษณารีสอร์ทอะไรชอบให้ไปทำถ่ายหนูไม่ลงอ่ะน้ำอ่ะไอ้โน่ลงแพหนูไม่ลงอ่ะที่วันนั้นอ่ะที่ว่าไม่ลงอ่ะไปถ่ายมาผู้ชาย2 คนครับอีกคนแต่อีกคนอะตำรวจนี่นั่นเป็นตำรวจบอกว่าเป็นสาววัดเป็นสารวัตรไม่ใช่ละพันละโลเนาะพันโลอ่ะเลยหน้าบานเชียสุดยอดอะอันนั้นเขาล็อกป๋าอ่ะแต่แกก็ทำงานเกี่ยวกับคิวนะทำงานเกี่ยวกับคิวพ่อไม่ส่งอัลบั้มเหรอเป็นขายของนะวิวคือไม้คิวป๋าน่ะกะมันจะได้เก็บได้ก็เก็บเดี๋ยวพ่อส่งใหม่มันบอกว่าเป็นเพื่อนโรงเรียนละตั้งแต่เรียนเนี่ยเป็นสุรพงษ์นี่นะเราต้องกี้เราลงมือของเรียนหนังสือด้วยกันมาตั้งแต่ส่งเรายิ่งแต่เล่าไอ้นั่นมันก็ตำรวจเมื่อก่อนเหมือนตุ๊ดจะตายดูสถานการณ์นะสมัยเรียนเป็นสารวัตรนะพ่อ